3 วันก่อนนะครับผู้ชมครับได้เกิดเหตุนะฮะพ่อค้าชาวไทยทะเลาะกับชาวต่างชาติกลางแหล่งท่องเที่ยวที่ว่าเมืองพัทยาครับสาเหตุเพราะว่าไม่ยอมซื้อของตำรวจก็เรียกทั้ง2 ฝ่ายมาดำเนินคดีครับเหตุการณ์ชาวต่างชาติชกต่อยกับชายไทยบริเวณริมถนนเลียบหาดพัทยาติดกับสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีเหตุเกิดขึ้นนะครับเมื่อช่วงเย็นของวันที่24 กุมภาพันธ์ครับตำรวจก็เชิญตัวทั้ง2 ฝ่ายไปสอบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นทหารอเมริกันเพิ่งเสร็จสิ้นการฝึกคอปราโกประจำปีด้วยครับระหว่างที่นั่งพักผ่อนในบาร์เบียร์ก็มีชาวไทยมาเร่ขายนาฬิกาแต่ว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวไม่สนใจครับก่อนที่จะเกิดปากเสียงและทะเลาะวิวาทกันโดยตำรวจดำเนินคดี2 ส่วนครับก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายถูกปรับทั้ง2 ฝ่ายแต่ลงโทษปรับฝ่ายคนไทยสูงกว่าเพราะว่าทำให้เสื่อมเสียภาพลักษณ์และการขายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์แต่จะเป็นเหตุของการนำทำร้ายร่างกายหรือไม่นั้นยังไม่มีหลักฐานเพื่อที่จะเรียกร้องให้ทุกฝ่ายช่วยกันดูแลนะฮะนักท่องเที่ยวหากว่าพบว่าการทำผิดกฎหมายก็ให้แจ้งตำรวจได้ขณะที่ชาวบ้านก็บอกว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งกับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับเนื่องจากว่าเมื่อทราบว่าเป็นสินค้าปลอมมักจะไม่ซื้อทำให้ผู้ค้าก็ไม่พอใจจากนั้นครับก็จะหาเรื่องทั้งข่มขู่บ้างหรือว่าทำร้ายร่างกายบ้างแต่ว่าที่ผ่านมานะครับก็ยังไม่มีการปราบปรามอย่างจริงจังผู้กำกับนะฮะบอกว่าต้องแยกเป็น2 ส่วนหนึ่งคือเรื่องของคดีทำร้ายร่างกายอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือว่าคดีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการขายสินค้าปลอมและบอกว่าคือว่าไม่ได้ยินนอนใจนะฮะเรื่องของการขายสินค้าปลอมนะฮะแต่ว่าตามรายงานบอกว่าคนที่ว่าก่อเหตุเนี่ยนำสินค้ามาเร่ขายการกวดขันการจับกุมนี่ก็เป็นว่าเรื่องยากเพราะว่ามีการลักลอบนะฮะแต่ว่าต้องมาดูข้อมูลอีกทีนึงครับพยานหลักฐานต่างๆว่าเป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันนะฮะหรือไม่อย่างไรแต่ว่าภาพที่เห็นครับเมืองพัทยาเองพยายามที่จะสร้างให้เป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวอย่างมีความสุขครับแต่ว่าประเด็นนะฮะอยู่ตรงที่ว่าคนที่ถูกทำร้ายนอกจากว่าเป็นนักท่องเที่ยวแล้วยังเป็นทหารอเมริกันด้วยนะครับ